introvert ถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่ชอบคนอื่นไม่ชอบมนุษย์ไม่ชอบสังคมพูดไม่เก่งเอาแล้วทำไม extrovert ไม่หยุดพูดบ้างล่ะสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้เนี่ยจีก็จะมาพูดถึงเรื่อง misconceptions หรือว่าข้อเข้าใจผิดความเข้าใจผิดหลายๆอย่างเกี่ยวกับ extrovert แล้วก็ introvert นะคะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าบางทีจีพูดเร็วแล้วฟังตามไม่ทันอยากเข้าใจว่าจีพูดอะไรในประโยคนั้นๆเนาะจีก็คิดว่าตัวเองเนี่ยจะขึ้นซับเป็น CC ใน YouTube ให้นะคะก็เริ่มตั้งแต่เอพิโซดนี้เลยก็สามารถกดปุ่ม CC ใน YouTube ได้เลยนะคะแล้วก็จะเห็นซับขึ้นทุกคำที่จีพูดอาจจะเป็นไทยอังกฤษปนๆกันไปเนาะก็ลองจับใจความดูว่ามันแปลว่าอะไรแล้วจีเชื่อว่าไอ้ตัวซับเนี่ยก็จะสามารถช่วยทุกคนได้เรียนภาษาอังกฤษแล้วก็เข้าใจภาษาอังกฤษได้ดีมากขึ้นนะคะโอเคค่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะทำไมวันนี้จีหยิบเรื่อง introvert กับ extrovert มาคุยอีกแล้วเพราะรู้สึกว่าคำนี้ดีก็พูดถึงเรื่องนี้บ่อยเหมือนกันเนาะจีกับพี่บิ๊กเองเนี่ยก็เป็น introvert ใช่ไหมหลายคนน่าจะรู้แหละพูดย้ำหลาย EP มากเลยแต่ว่าจีกับพี่บิ๊กรู้ตัวว่าตัวเองเป็น introvert แล้วเราก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วยวิธีนั้นแต่เหตุผลที่จีหยิบขึ้นมาพูดคุยวันนี้เพราะว่าจีไปเจอโพสต์นึงค่ะเป็นวิดีโออันนี้ซึ่งคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นผ่านใน Facebook ใน TikTok ใน Twitter อะไรก็ว่าไปเนาะจีเองเนี่ยก็ฟังภาษาจีไม่รู้เรื่องแล้วก็อ่านภาษาจีไม่รู้เรื่องนะคะแต่ว่าที่จีไปเห็นอันนึงมาเนาะก็คือเป็นเขาเหมือนกับแปลเป็นภาษาไทยมาให้ค่ะมันเขียนในรูปว่าคุณคิดว่านิสัย introvert เป็นจุดด้อยหรือเปล่าแค่แบบจั่วหัวก็คือแบบ controversial แล้วเนาะพอรู้สึกว่ามันเป็นการแบบกด introvert นิดๆแต่ว่าผู้หญิงจีนคนนี้ค่ะเขาก็พูดในวิดีโอประมาณว่าแปลกมากเหมือนทั้งโลกพยายามสอนให้ introvert ต้องหัดแสดงออกให้มากขึ้นแต่ทำไมไม่เคยสอนให้ extrovert เงียบบ้างเลยแต่เขาใช้คำว่าหุบปากเนาะแต่ก็นั่นแหละค่ะเราใช้คำว่าเงียบบ้างเลยนะคะนั่นแหละแล้วก็มันเป็นphenomenon หนึ่งที่เราเห็นว่ามีการถกเถียงเยอะมากในโลกโซเชียลนะคะไม่ว่าจะ Facebook Twitter YouTube อะไรก็ว่าไปเนอะเหมือนมีฟีดมีแบบ disagreement เล็กๆระหว่างคนประเภท introvert แล้วก็ extrovert นะคะเราเนี่ยรู้กันดีอยู่แล้วว่า extrovert เนี่ยเขาเหมือนกับได้ spotlight อยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่เฮฮาสังสรรค์ outgoing อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ถูก glamorize ว่าเป็นคนเก่งเป็นคนพูดเก่งเข้าสังคมเก่งมี social status ที่ดีกว่าแล้วก็ introvert เนี่ยก็จะถูกมองว่าเป็นคนเงียบๆพูดไม่เก่งขี้อายเป็นคนไม่ชอบสังคมไม่ชอบอยู่กับคนอื่นเยอะๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าที่มันจุดประเด็นขึ้นมาก็คือในวิดีโอนี้มันเหมือนกับเป็นการที่ introvert เนี่ยที่เขาไม่เคยได้ spotlight เนี่ยเขาเริ่มจะ fight back แล้วก็มองกลับกันว่าอ้าวแล้วทำไม extrovert ไม่หยุดพูดบ้างล่ะ introvert ก็เป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็ทำให้เกิด disagreement ขึ้นมาซึ่งจีรู้สึกว่าไอ้ disagreement อันเนี้ยมันดูเป็นการแบ่งแยกมากระหว่าง introvert กับ extrovert มองกันเป็นว่าแบบมันเป็นคนละทีมเนาะแต่จริงๆแล้วว่าเรามองว่ามันเป็นเพราะว่าหลายคนยังมี misconception หรือแล้วก็ยังมี stereotype ว่า introvert ต้องเป็นแบบนี้ extrovert ต้องเป็นอย่างนี้อย่างในคลิปวิดีโอของผู้หญิงจีนคนนี้ใช่ไหมเขาก็เหมือนวาง stereotype ว่าคนที่เป็น extrovert เนี่ยเขาก็ต้องพูดเยอะพูดเก่งพูดไม่หยุดพูดไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าจีก็เลยมองว่ามันอาจจะเป็น misconception ที่หลายคนยังเข้าใจผิดแล้วก็ไปวางไป categorize ว่าคนประเภทนี้ต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยซึ่งเรารู้สึกว่าไม่อยากให้คิดกันอย่างนั้นเพราะว่ามันจะเกิด expectation ให้คนเนี่ยทำตามแบบนั้นมากขึ้นนะคะงั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย misconception เกี่ยวกับ introvert แล้วก็ extrovert มีอะไรบ้างค่ะอันนี้ก็จะเป็น 5 misconceptions about introvert and extrovert people still don't get about นะคะจริงๆมีอีกหลายข้อเดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description เหมือนเดิมนะคะไปอ่านเพิ่มเติมกันได้เลยเนาะ myth ข้อที่1ของเราค่ะเริ่มจาก introvert ก่อนเลยเขาบอกว่า introverts lack people skills คนที่เป็น introvert เนี่ยเป็นคนที่เข้าสังคมไม่เก่งแล้วก็ไม่มีสกิลการแบบไม่มีสกิลการคุยกับคนอะไรอย่างนี้จริงไหมเขาบอกว่าไม่จริงค่ะ introversion does not imply a lack of social skills in fact sometimes introverts can excel socially because they naturally pause and reflect before speaking this can be a real advantage in communication ที่เขาบอกกันว่า introvert พูดไม่เก่งเข้าสังคมไม่เก่งคุยกับคนไม่เก่งเขาก็บอกว่ามันเป็นแค่ myth นะการที่เราเป็น introvert เนี่ย
มันไม่ได้แปลว่าเราไม่มี social skill it does not imply a lack of social skill เขาบอกว่าจริงๆอาจจะเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำเพราะว่า introvert เนี่ยเป็นคนที่ naturally pause and reflect before speaking เป็นคนที่หยุดแล้วก็คิดแล้วก็ไต่ตองก่อนที่จะพูดออกไปซึ่งก็จริงนะรู้สึกว่า introvert โดย nature ของเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะฟังอะไรแล้วเขาก็จะคิดก่อนเขาจะแบบเอากลับมาคิดอาจจะมองว่าเป็นคนคิดมากแต่เรารู้สึกว่าไม่อยากไปใช้คำนั้นรู้สึกว่าเป็นคนที่คิดไต่ตอง reflect ก่อนที่จะพูดออกมานะคะซึ่งอันนี้เป็นข้อดีมากๆสำหรับใครที่ต้องอยู่ใน communication field มันจะเป็นอะไรที่ทำให้เรา reflect แล้วก็ไต่ตองได้ดีก่อนที่จะพูดออกไปนะคะก็นั่นแหละ debunk myth ข้อแรกไปว่า introvert ไม่ใช่คนที่เข้าสังคมไม่เก่งนะ myth ข้อที่2ค่ะ extroverts lack depth พูดง่ายๆคือจะบอกว่า extrovert เป็นคน shallow ก็คือเป็นคนตื้นเขินเป็นคนไม่ deep เป็นคนแบบไม่มีหลายเลเยอร์อะไรเงี้ยเป็นคนไม่น่าค้นหาทำไมถึงมี misconception นี้จีมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรามอง extrovert เป็นคนที่ outgoing ใช่ไหมเพราะอย่างที่เรารู้กัน extroverts literally means that an individual draws energy from interacting with the objective environment การที่เป็น extrovert เนี่ยมันแปลว่าเขาเนี่ยจะชาร์จพลังได้จากการที่แบบไป interact กับคนไปออกไปเจอนู่นนี่นั่นเป็นการแบบเจอคนทำกิจกรรม activities ต่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมันก็เลยอาจจะมองว่าเขาเป็นคนที่เข้าถึงง่ายเปิดเผยง่ายสนิทกับคนเร็วอะไรอย่างงี้เนาะแต่เรารู้สึกว่า it's not a reason to call them shallow or like there's no reason to call them lack of depth because with all the experiences that they have more chances of being even more deeper than introverts คือการที่เขาได้ออกไปเจอ experience หลายอย่างการที่เขาได้ออกไปเจอโลกอะไรเงี้ยมันทำให้เขาเป็นคนที่มีโอกาสมากกว่าที่จะเป็นคนแบบ deep อะไรอย่างงี้ก็กว่า introvert ก็ได้นะ so yeah there's absolutely no reasons why extroverts would lack depth or have less depth than introverts นั่นแหละการที่เรา gain energy from like the environment does not mean that we can't have a complex thoughts or seriousness or like emotionally profound feelings เลยนะก็นั่นแหละค่ะการที่เราคิดว่า extrovert เป็นคน shallow เป็นคนตื้นๆผิวเผินไม่ได้มีอะไรที่น่าค้นหาก็ไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่าจริงๆแล้ว extrovert เป็นคนที่ออกไปเจอโลกเยอะมากแล้วเราก็อาจจะเรียนรู้อะไรจากเขาเยอะแยะได้มากมายเลยนะคะ myth ข้อที่3ค่ะ introverts dislike being around people or dislike people in general introvert ถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่กับหลายๆคนไม่ชอบอยู่กับคน in general แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบคนอื่นไม่ชอบ human being ไม่ชอบมนุษย์เหมือนกันนะคะจริงไหมเขาdebunkว่า introverts don't inherently dislike socializing they just need it in smaller doses อันนี้คือแบบประโยคที่ชอบมากๆนะคะเขาบอกว่า introverts don't inherently dislike socializing inherently คืออย่างโดยธรรมชาติก็คือจะพูดว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย introverts ไม่ชอบการ socialize ไม่ชอบการเข้าสังคม they just need it in smaller doses เขาแค่ต้องการมันใน doseที่มันเล็กๆทีละนิดนะคะเพราะว่ารู้สึกว่า extrovert เขามีพลังเยอะใช่ป่ะสมมติเขาไปเที่ยวเนี่ยเขาก็สามารถออกไปเที่ยวได้ตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 ทุ่มเลยแต่ว่า introvert เนี่ยพอมันออกไปเที่ยวนานๆพลังมันก็หมดค่ะทุกคนมันเหมือนกับเหมือนคนไม่ใช่คนแบตเสื่อมนะแต่แค่แบบเรารับการแบบ interact กับคนได้ทีละนิดอาจจะแบบครั้งละ 2-3 ชั่วโมงแค่นี้ก็มากพอแล้วสำหรับ1วันเนาะแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้ชอบอยู่กับเพื่อนๆไม่ได้ชอบอยู่กับคนอื่นนะคะมันแค่แปลว่าเราอะเวลาเราไปอยู่กับคนอื่นพลังงานเราหมดเร็วเราก็ต้องกลับมาชาร์จตัวของเราเร็วเพื่อที่เราจะแบบออกไปแล้วก็ give out positive vibe ให้กับคนอื่นได้นะคะแล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าใน article เนี่ยก็ยังบอกอีกว่า introverts are just as capable of human affections as extroverts are introvert เนี่ยก็สามารถมีมนุษยสัมพันธ์ได้ดีเท่ากับ extrovert เลยนะ some people dislike other people but that technically has nothing to do with being an introvert or an extrovert บางคนเนี่ยก็ไม่ชอบคนอื่นโดยธรรมชาติอยู่แล้วใช่ปะการที่เราไม่ชอบคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้
มีอะไรเกี่ยวข้องกับการที่เราเป็น introvert หรือ extrovert เลยนะ extrovert ก็ dislike people ได้เหมือนกัน extrovert เชื่อว่า extrovert หลายคนก็มีคนที่เราไม่ชอบได้เหมือนกันใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะก็ introvert ก็เป็นได้เหมือนกันเพราะว่าการที่เราไม่ชอบใครบางคนมันไม่ได้เกี่ยวเลยว่าเราเป็น introvert หรือ extrovert มันเกี่ยวแค่ว่าเราเนี่ยชอบหรือไม่ชอบนิสัยคนนั้นแค่นั้นเองนะคะมาต่อกันที่ myth ข้อที่4เลยนะคะเขาบอกว่า extroverts feel a compulsion to talk incessantly ก็คือแปลว่าเหมือน extrovert เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะต้องพูดเยอะตลอดเวลาเพื่อที่เขาจะ gain energy ได้จากคนอื่นเพราะว่าเขา gain energy จากการ interact ใช่ไหมมันก็เหมือนกับเขารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นข้อบังคับว่าเขาต้องพูดเยอะๆเขาถึงจะได้ energy ซึ่งอันนี้ก็ไม่จริงเลยนะคะแต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะ move on เราขอแปลก่อนคำว่า incessantly คำนี้ชอบมากๆคือมันแปลว่าการทำอะไรเรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อนอย่างที่คลิปวิดีโอแรกที่จีเปิดให้ดูนะคะที่เขาบอกว่าทำไม extrovert ไม่หยุดพูดบ้างละอะไรเงี้ยก็เหมือนกับกล่าวหาว่า extrovert เป็นคนที่พูดเรื่อยๆไม่หยุดไม่หย่อนพูดจนแบบอีกฝ่ายนึงเนี่ยหูดับหูชากันไปเลยนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็น stereotype อย่างหนึ่งที่ยังเป็นแบบ misconception อยู่นะแต่ว่ารู้ไหมว่า extrovert หลายคนอ่ะไม่ได้ gain energy จากการพูดคุยนะคือ you know there are several ways that extrovert can earn energy without talking to other people ยกตัวอย่างนะคนที่เป็นแบบ ESTP เขาบอกว่า they can gain energy from direct physical interaction with their environment อันนี้ไม่ได้แปลว่าต้องพูดคุยอย่างเดียวแต่อันนี้แปลว่าเขาสามารถออกไปแบบ exercise ไปทำ rock climbing or play a sport แทนอันนี้จริงไหมอยากให้คนที่เป็น ESTP มาคอนเฟิร์มให้ฟังด้วยนะคะอยากรู้เหมือนกันว่าจริงไหมแต่เราว่าที่เขาพยายามจะพูดเนี่ยก็คือ extrovert ไม่ได้ gain energy จากการพูดคุยอย่างเดียว extrovert เป็นคนที่สามารถทำกิจกรรมอะไรแล้วก็ gain energy ได้อยู่เหมือนกันนะคะ myth ข้อสุดท้าย myth ข้อที่5ค่ะเขาบอกว่า extroverts don't introspect and can't introspect like introverts introspect คำนี้แปลว่าการที่เราสำรวจจิตใจหรือว่าความรู้สึกของตัวเองหลายที่เนี่ยเราจะเจอคำว่า introspect มาคู่กับคำว่า introvert ถูกปะbecause that's what introverts do and you know introspect เนี่ยเป็นอะไรที่ introvert ทำได้ง่ายเพราะว่าโดยธรรมชาติ introvert เขาชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ they enjoy being alone they แบบไม่ได้ตั้งใจนะ they just it's just their nature to be alone and like reflect with themselves อะไรอย่างงี้นะคะที่เขาบอกว่า extrovert เนี่ยไม่สามารถ introspect ได้ไม่จริงเลยเขาบอกว่า saying extroverts don't introspect is like saying introverts never take actionsการที่เราพูดว่า extrovert ไม่สามารถพูดคุยกับตัวเองไม่สามารถ reflect กับตัวเองได้เนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราพูดว่า introverts never take action ไม่เคยทำอะไรให้กับตัวเองเลยนะคะไม่เคยลงมือทำอะไรเลยซึ่งถามว่าจริงไหม introverts ก็ต้องมาแย้งแล้วนะว่าเฮ้ยไม่จริงฉันก็ทำของฉันอยู่ฉันก็มี progress ของฉันอยู่นั่นแหละค่ะ extrovert ก็เหมือนกันใครบอกว่า extrovert เขาอยู่คนเดียวแล้วก็ reflect เองไม่ได้ดูได้ไง extrovert บางคนก็อาจจะหาเวลาอยู่เงียบๆคนเดียวแล้วก็นั่ง reflect on ตัวเองเขียน journal อะไรก็ได้ว่าไปเพราะว่ามันเป็น activity ที่ใครก็ได้สามารถทำมันไม่ได้แบ่งประเภทมันไม่ได้แบ่งแยกชัดเจนเลยว่าอันนี้เป็น activity สำหรับ introvert อย่างเดียวนะอันนี้เป็น activity สำหรับ extrovert อย่างเดียวนะมันไม่มี there's no such thing ค่ะทุกคนeverybody can do whatever they like they can dictate their own life and they don't have to live by the standards or like stereotype of being an extrovert or an introvertนั่นแหละค่ะก็ you know everyone regardless of their type they both have like the introverted and extroverted mental process which can be a totally different thing and it would be great if you know if you're an introvert you should learn more about an extrovert and if you're an extrovert you should know you know also learn more about introverts and we can just all understand everyone more equally ก็นั่นแหละค่ะอันนั้นก็เป็น 5 misconceptions เกี่ยวกับ introverts แล้วก็ extroverts นะคะก็เราอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจมันมากขึ้นเพราะรู้สึกว่าหลายทีที่เราเข้าใจคนอื่นผิดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะเป็นเรื่องที่ดีเท่าไหร่อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเองด้วยแล้วก็เกี่ยวกับคนอื่นด้วยเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีเนาะแต่จริงๆแล้วอีกข้อนึงที่เราอยากจะบอกคือทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วมันไม่มีใครที่ introvert สุดๆแล้วก็ extrovert สุดๆนะCarl Jung นะคะที่เป็น founder of this psychology เนี่ยเขาก็บอกว่า there is no such thing as pure introvert or a pure extrovert such a person would be in a lunatic asylum อันนี้เราไม่ได้พูดเองนะ Carl Jung เขาพูดมานะคะเขาบอกว่ามันไม่มีหรอกคนที่เป็น introvert สุดๆ
introvert 100%แล้วก็ extrovert 100%คนที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยก็น่าจะต้องไปอยู่ใน lunatic asylum แทนนะคะก็นั่นแหละอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเราเนี่ยก็ไม่สามารถจะแบ่งประเภทคนเป็นแบบpersonality type นี้ได้ด้วย personality type เนี่ยก็คือกลุ่มประเภทนิสัยของคนที่เราแบ่งกันแบบชัดเจนเนาะหลายทีเนี่ยคนจะคิดว่าในโลกนี้มันมีแค่ personality type 8 type 16 type หรือว่าตาม Enneagram ตาม MBTI ของเราซึ่งไม่จริงค่ะทุกคน personality type เป็นอะไรที่ทำให้เราเข้าใจคนที่มี tendency ที่จะเป็นแบบtype นั้นได้มากขึ้นแค่นั้นเองแต่มันไม่ใช่อะไรที่ตายตัวเราไม่สามารถไปกำหนดว่านี่นะเป็น introvert นี้เป็น extrovert there's no such thing ค่ะมันเป็นแค่ scale หนึ่งที่เราสามารถ locate ได้ว่าเราเนี่ย gain energy ยังไงเนาะ there's so much like personality traits in this world personality traits ก็คืออุปนิสัยแล้วก็ลักษณะนิสัยซึ่งก็ไม่ได้ตายตัวอีกเหมือนกันยูจะมีนิสัยอารมณ์ดีขี้วีนอะไรอันนั้นก็ได้เหมือนกันthere are so many things that you can be ที่เราพูดไปเนี่ยอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจว่าในชีวิตของเราอ่ะมันยังมีอีกหลายมิตินะคะมันไม่ได้มีแค่ introvert extrovert MBTI Enneagram มันยังมีอีกหลายอย่างเลยที่เราอาจจะยังเราแบบมันยังไม่มีใครค้นพบแล้วเราก็ยังไม่รู้เรื่องด้วยเนาะก็การที่เรารู้ตัวเนี่ยว่าเราเป็น introvert extrovert or even แบบ ambivert เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราเข้าใจตัวเองได้ง่ายมากขึ้นทำให้เราเข้าใจว่าชีวิตของเราเนี่ยต้องทำยังไงถึงจะชาร์จพลังได้ก็แค่นั้นเองนะคะก็อยากฝากไปให้ทุกคนทำความเข้าใจไว้ที่นี้เนาะก็นั่นแหละค่ะพยายามศึกษาแล้วก็ค้นหาเกี่ยวกับตัวเองเยอะๆแล้วก็ทำความเข้าใจคนอื่นเยอะๆด้วยนะคะจีรู้สึกว่าก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะคะ